นี่คือทางขึ้นลงรถไฟฟ้านะตอนนี้ดูสิเขาทำหลังคาแล้วเนี่ยว้าวคืบหน้าไปเยอะมากเลยเนี่ยรถติดแบบนี้นะถ้ามีรถไฟฟ้ารับรองสะดวกสบายไม่ต้องติดแงกบนกลางถนนเนาะรอกันรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรถไฟฟ้าสายนี้นะครับเป็นรถไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเพื่อการขนส่งมวลชนได้สะดวกสบายมากขึ้นนะจากกรุงเทพชั้นในออกไปสู่ข้างนอกหรือปริมณฑลนั่นเองเพราะรถไฟฟ้าสายแรกก็เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินใช่ไหมครับก็จากนู่นเลยบางซื่อไปหัวลำโพงนะฮะแล้วสาย2ก็เป็นรถไฟฟ้าบนดินสายสีเขียวแล้วรถไฟฟ้าสายต่อไปก็เป็นสายไหนนะสายสีม่วงเนาะสีม่วงแล้วก็สายต่อไปก็เป็นที่กำลังก่อสร้างก็เป็นพวกนี่แหละครับซึ่งรถไฟฟ้าที่สร้างเนี่ยครับเป็นแบบโมโนเรลซึ่งเป็นแบบใหม่เลยนะแบบใหม่ล่าสุดที่ประเทศไทยมีเนาะประเทศอื่นก็มีกันนานแล้วล่ะซึ่งแบบโมโนเรลนี้ข้อดีอย่างไรเหรอข้อดีอย่างไรล่ะแบบโมโนเรลก็รถติดนะเซ่ต้องไปยังไงวะเนี่ยแบบโมโนเรลมันดียังไงเหรอดูนี่ถนนลาดพร้าวซึ่งเหมาะที่จะสร้างแบบโมโนเรลนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่ในการก่อสร้างน้อยจะลดปัญหาการจราจรติดขัดเพราะว่าใช้พื้นที่ของถนนน้อยกว่านะครับเนี่ยแก้ตัวเสาเนี่ยขึ้นไปแค่เนี้ยแล้วข้างบนก็เป็นแบบรางเล็กๆนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะเขาเรียกว่าแบบโมโนเรลซึ่งสายนี้ก็เริ่มจากแยกรัชดาผ่านถนนลาดพร้าวถนนศรีนครินทร์เทพารักษ์ไปถึงสำโรงเรียกว่าเชื่อมโยงระหว่างรถไฟฟ้าบนดินและใต้ดินนะลาดพร้าวรถไฟฟ้าใต้ดินสำโรงรถไฟฟ้าบนดินอันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อสายมิตรภาพนั่นเองเนี่ยคนก็รอรถกันอยู่ซึ่งถ้ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองเปิดนะภาพแบบเมื่อกี้เราก็จะไม่ได้เห็นนะว่าจะยืนรอรถในวันรถติดนะเพราะว่าถ้ามีรถไฟฟ้าเราก็จะไปรถไฟฟ้ากันสะดวกสบายมากเลยซึ่งส่วนมากรถไฟฟ้าก็จะวิ่งในเส้นทางที่มีรถเมล์เนาะอยากให้มีในเส้นทางที่ไม่มีรถเมล์นะแบบเส้นทางที่ทางเลือกในการสัญจรน้อยก็มีรถไฟฟ้าถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะอย่างเช่นเรียบด่วนอ่ะแต่อนาคตว่าเส้นเรียบด่วนเขาจะมีรถไฟฟ้าสายสีเทาจากวัชรพลไปทองหล่อเนาะอันนั้นก็ดีก็เรียบด่วนนี่คือปัญหาไม่มีรถเมล์เลยมีอยู่แค่สายเดียวเองนั่นแหละครับนี่ผมก็เดินพูดเรื่อยๆพร้อมสภาพการจราจรนี่แหละครับแล้วผมจะพูดทำไมแค่นี้ก่อนเนาะโอเควันนี้รถติดอุตส่าห์ออกมาเช้ารถยังติดนะรถติดแต่ตอนนี้บรรยากาศหนึ่งที่ถ้าคนเดินทางในกรุงเทพก็จะเห็นอย่างหนึ่งก็คือป้ายหาเสียงนะนี่ป้ายหาเสียงเลือกตั้งมีทุกเสาไฟฟ้าเลยนะเนี่ยถ้าวันหนึ่งสายไฟลงดินนะเสาไฟฟ้าไม่มีแล้วเขาจะติดป้ายหาเสียงที่ไหนล่ะนี่แหละที่เขาไม่เอาสายไฟลงดินก็เพราะเหตุนี้ละมั้งเพราะถึงฤดูกาลเลือกตั้งไม่มีเสาที่จะติดป้ายละมั้งเนี่ยเสามันจะเป็นแบบเล็กๆอย่างนี้นะป้ายนี่คือเป็นแนวคิดใหม่นะฮะเริ่มจากใครเนาะอัศวินหรือว่าชาติวัฒน์ที่เริ่มแนวคิดแบบนี้เป็นป้ายหาเสียงแบบเล็กๆกระทัดรัดก็สยุคใหม่ก็เลยใช้ป้ายแบบนี้เหมือนกันเลยถือว่าเป็นผู้บุกเบิกเนาะเมื่อก่อนป้ายมันจะใหญ่เนาะอันนี้ป้ายเล็กๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่บังสายตาผู้เดินทางนะบางคนก็จะเงื้อรอรถมีป้ายบังอยู่แต่นี้ก็เล็กลงนะลองดูกันซึ่งแต่ละป้ายก็จะมีนโยบายของแต่ละพรรคเนาะใครชอบพรรคไหนก็แล้วแต่
นโยบายก็คือนโยบาย ถ้าทำได้จริงก็โอเค เราต้องดูว่านโยบายไหนที่สามารถทำได้จริงเนาะไม่ใช่แบบขายฝันแบบพาประชาชนไปเที่ยวอวกาศอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นไปไม่ได้เนาะแต่ละโครงการแต่ละเนี่ยเขาซึ่งแต่ละนโยบายที่เขาคิดกันก็เพื่อที่จะจูงใจคนให้เลือกเนาะเหมือนขายสินค้านี่แหละถ้าผลิตภัณฑ์นี้ดีตรงใจลูกค้าเขาก็จะเลือกไงแต่ประสิทธิภาพจริงอาจจะมีนิดหน่อยแหละพอซื้อไปก็อาจจะมีบอกว่าคุณใช้ไม่ถูกขั้นตอนมันเลยไม่เห็นประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่งถ้าเข้าไปก็มีเหตุผลอีกเหมือนคนที่รักนะครับเหตุผลที่จะรักมันไม่มีหรอกนะแต่เหตุผลที่จะเลิกมันมีมากมายเหมือนกันนั่นแหละลองดูแต่ที่แน่ๆก็คือรถไฟฟ้าสายสีเหลืองตอนนี้เป็นที่นั่งของนกพิราบไม่ใช่ตอนนี้ก็มีการทดลองใช้กันนะบางวันเราก็จะเห็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งบนรางกันนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นสักวันเพราะผมต้องไปทำงานก็เลยไม่ค่อยเห็นนั่นแหละแต่หลายคนก็เห็นกันแล้วล่ะน่ะมีนกนั่งอยู่แล้วแหมพอถ่ายแล้วบินเลยนะนกนี่ถือว่ารถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้มันก็เรียกว่ารถไฟฟ้าสายลาดพร้าวเนี่ยซึ่งถนนลาดพร้าวเป็นถนนเส้นเดียวนะที่มีรถไฟฟ้าเกือบตลอดสายได้แหละเรารถไฟฟ้าใต้ดินจากยูเนียนมอลาดพร้าวเริ่มจากยูเนียนมอใช่ไหมมาถึงยศดาก็มีรถไฟฟ้าใต้ดินต่อจากยศดาไปถึงบางกะปิก็มีรถบนดินหรือว่ามีรถไฟฟ้าเกือบตลอดสายนอกจากเลยบางกะปิไปถึงเจดีย์ไตอีกนิดเดียวไม่มีถ้ามีอีกปุ๊บก็ตลอดสายเลยซึ่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนี้ก็จะเกิดขึ้นนานแล้วแหละตั้งแต่นู้นแต่ว่าก็มีตกเถียงกันว่าจะสร้างแบบไหนดีซึ่งประชาชนไม่ค่อยแฮปปี้ที่จะมีรถไฟฟ้าแต่ตอนประยุทธ์มาก็ลงโครงการก็เลยได้สร้างนี่แหละนะจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวไปรถเมล์ดีกว่าขึ้นรถเมล์ดีกว่านะไปรถเมล์ดีกว่าตอนนี้รถไฟฟ้าไม่มีไปรถเมล์ก่อนเด้อ